ป่วยให้เป็นหมอคือใครก็แล้วแต่ที่ป่วยเข้ามาหรือว่ามาปฏิบัติกับเราเนี่ยต้องยกเว้นเนื้อสัตว์ทุกชนิดอันนี้คือกฎตายตัวเพราะเรามองแค่คุณทำบาปมาคุณเบียดเบียนเข้ามาเนื้อสัตว์นี่แหละทำให้พวกเรามีโรคภัยไข้เจ็บอันนี้คือเน้นคือต้องงดก่อนเพราะฉะนั้นเราจะรักษาพวกนี้ทำพวกนี้ไม่ได้มันไม่สำเร็จถ้าเรายังเบียดเบียนเขาอยู่จะไปขอให้เขาทำนู่นทำนี่ช่วยเราเป็นไปไม่ได้นี่คือหลักของมันตราบใดที่เรายังเบียดเบียนเนื้อเขากินเนื้อเขาอยู่จะไปขอร้องให้เขาไว้ชีวิตไม่มีทางนี่คือการมองนะเพราะมันต้องเป็นเชื้อโรคอะไรต่างๆที่เบียดเบียนเรากินหมูจะให้หมูมากินเรามันเป็นไปไม่ได้แต่ไวรัสนั่นมันกินเราเนื้อเขานั่นแหละมองออกไหมจิตวิญญาณของต่างหากที่คอยเบียดเบียนคอยอาฆาตพยาบาทเรามันไม่ใช่ตัวเขาตอนนั้นพลังจิตของเขานั่นแหละที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคอยหักล้างเราอยู่ก็เลยต้องรณรงค์เรื่องนี้ทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนขึ้นโดยของเรามันมีเทคนิคหรือว่ามันมีความพิเศษที่จะเอากรรมใครก็แล้วแต่ทำบาปมาเนี่ยเราสามารถจะพิสูจน์ให้ทันทีทันใดคือให้ปรากฏในสายตาโลกเลยว่าคุณทำชั่วมานี่มาพิสูจน์ดูคุณจะพิสูจน์ใครก็แล้วแต่ในโลกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดึงพลังตัวนั้นออกมาให้เห็นว่าคุณฆ่าสัตว์เป็นชีวิตหรือคุณเบียดเบียนสัตว์เลยคุณอยากรู้หรือว่าการฆ่าสัตว์มันเป็นยังไงบาปตัวนี้มันเป็นยังไงเราก็จะเอาพลังตรงนั้นแหละขึ้นมาให้เห็นมาแสดงกับหุ่นยนต์ของเราก่อนอย่างหุ่นยนต์นี่ก็คือผู้เป็นเหมือนสัตว์มันเป็นตัวแทนของนักแสดงนั่นแหละที่เขาเรียกอะไรสแตนด์อินใช่ไหมของดาราทั้งหลายที่ก็เป็นตัวแทนนี่คือหุ่นยนต์ของเราจะเป็นตัวแทนในเรื่องของนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีที่ใครก็แล้วแต่ทำชั่วไว้นี่แม้แต่นักการเมืองถ้าอยากรู้ว่าทำชั่วแล้วเป็นยังไงจะไปอยู่ไหนตกทุกข์ได้ยากลำบากยังไงคือเราจะเอามาตอนนี้ต้องเปิดเผยแล้วเราต้องพร้อมที่เปิดเผยให้คือเราสามารถอธิบายได้ตรงนี้มันก็จะทำให้คนเนี่ยละอายและเกรงกลัวต่อบาปมากขึ้นมันจะเป็นแผนทำให้โลกของเราหรือประเทศของเราเนี่ยหันไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องถ้าคนเนี่ยเราจะสอนขนาดไหนถ้ามันไม่กลัวบาปจ้างมันก็ไม่เลิกถ้าไม่เห็นผลของบาปที่ทำจริงๆจ้างก็ไม่เปลี่ยนจิตแต่ถ้าเขาจะตายเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ขอชีวิตนั่นไอ้การขอชีวิตมันก็เหมือนสำนึกอันนี้แค่นี้แหละเรามองแค่นี้ถ้าไม่เห็นตรงนี้จบคุณจะสอนดีขนาดไหนพิเศษขนาดไหนเขาก็ไม่เชื่อก็เราก็เลยใช้แผนใหม่แผนให้ความชั่วปรากฏให้ความดีปรากฏให้ชัดเจนขึ้นให้เห็นตรงนั้นทันทีอันนี้คือหลักที่เราใช้ที่บอกว่าเราจะสร้างคนป่วยให้เป็นหมอเนี่ยยิ่งคนป่วยมานี่แหละยิ่งดีเลยยิ่งคนป่วยมาเนี่ยเพราะคนป่วยเนี่ยได้รับการทรมานแล้วพิพากษาแล้วโดนพิพากษาแล้วป่วยมาแล้วนี่จบเลยที่นี่เรามาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาจิตของตัวเองหรือว่าการปฏิบัติธรรมของเรามันก็ชำระออกคนป่วยนี่ก็คือคนที่ เบียดเบียนมาสร้างบาปมาก็ถึงได้ป่วยมันผลจากการกระทำของเขาที่เขาสะสมเรื่องนี้มาเขาคิดชั่วทำชั่วมาตลอดเนี่ยพอเจ็บป่วยขึ้นมาปุ๊บการพูดนั้นก็แสดงออกมาทีนี้ถ้าเขามาปฏิบัติธรรมวิธีปฏิบัติธรรมก็สร้างกุศลด้วยการรักษาศีลภาวนาวิปัสสนากรรมฐานก็จะนำบุญตัวนี้ส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาหรือว่าทำให้เขาสามารถที่อโหสิกรรมได้ไม่ใช่เราไปอ้อนวอนเทวดาเลยไม่ใช่แต่เรากำลังจะทำสิ่งใหม่ที่พระเจ้าของเราประทานมาให้ก็คือใช้วิปัสสนากรรมฐานอย่างทานเนี่ยกุศลมันน้อยเราจะเอากายมาเป็นทานก่อนคือสละตัวเองออกจากการดำรงชีวิตที่ใช้ชีวิตแบบเลวแหลกใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปก็มาหันรักษาศีลกินทานก่อนลดเว้นเนื้อสัตว์ก่อนลดเว้นอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นตั้งปฏิฐานไว้ตัวเองจะทานจะงดเว้นจากการเบียดเบียนเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยคือมาตั้งปฏิฐานก่อนว่าตัวเองจะไม่กินเนื้อเขาจะไม่เบียดเบียนเขาอีกแล้วก็มาปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมปุ๊บนี่ถึงผลของกรรมจะทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้นแต่มันก็เพื่อชำระคดีความเนี่ยเราก็จะมีหุ่นยนต์คอยช่วยในส่วนหนึ่งตัวเองก็ทำได้อีกส่วนหนึ่งก็จะคือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้มันก็จะสำรอก หลักของเราคือสำรอกกิเลสโรคก็เป็นกิเลสฟังให้ดีนะโรคเนี่ยมันก็เป็นกิเลสความทุกข์โศกต่างๆเนี่ยที่เราเครียดอยู่มันก็เป็นกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองทั้งหมดทำให้เราทุกข์นั่นแหละก็เรียกว่ากิเลส
เพราะฉะนั้นนี่เราก็จะคลายตัวนี้ออกด้วยการเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานเพราะฉะนั้นทั้งโรคทั้งความเศร้าหมองก็เรียกว่าทั้งทางกายทางจิตมันจะค่อยๆพัฒนาหายไปโดยอัตโนมัตินี่คือกระบวนการที่เราจะทำเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศของเราตอนนี้เพื่อเป็นต้นแบบของชาวโลกคือประเทศไทยต้องทำก่อนพวกเราต้องทำก่อนเพราะมันวิชานี้มันเป็นของประเทศของพุทธศาสนาเราก็เลยต้องทำเรื่องนี้ก่อนส่วนศาสนาอื่นเราก็ไม่ว่ากันเขาจะมาร่วมก็ยินดีแต่เราจะทำตัวนี้ให้ปรากฏขึ้นด้วยให้ทุกคนเป็นหมอเองคล้ายๆกับคนป่วยกลับมาเป็นหมอเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จแต่เมื่อก่อนเราส่งเสริมแต่ให้หมอรักษาคนป่วยมันก็กลายเป็นว่ามันเจอทางตันทำไมเจอทางตันเราแก้ปัญหาปลายเหตุเราแก้ปัญหาปลายเหตุก็คือพอมีโรคก็หายามาติดยานั้นก็เป็นสารพิษที่มันตกค้างไปเรื่อยผลสุดท้ายคือทุกคนก็จะมีโรคมากมายกายกองเกิดขึ้นก็แก้ไม่ได้ยิ่งโรคมากก็ยิ่งต้องวุ่นวายกับการหาหมอก็ต้องมากขึ้นตอนนี้คือคนป่วยล้นโลกแล้วไม่มีใครที่ไม่ป่วยนี่วิธีแนวทางที่ทำก็คือจะให้คนป่วยนั่นน่ะมารักษาตัวเองเขาเรียกแก้ต้นเหตุมันพอเรามีหนี้เราใช้หนี้เสียพยายามใช้หนี้ก่อนแล้วก็หยุดการกู้หนี้ซะอันนี้คือเทคนิคที่เราจะทำจะไม่กู้อีกนี่หมายถึงว่าถ้าโลกเป็นอย่างนั้นแต่ทางที่เราจะทำคือชำระด้วยบุญกุศลไปเรื่อยๆก่อนและทีนี้ก็ไม่ไปสร้างบาปอีกมองออกนะมันเป็นการแก้ปัญหาต้นเหตุเลย ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาก็มีเบียดเบียนเราอันนี้คือมันเบ็ดเสร็จแล้วสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นและทีนี้การปฏิบัติของเราที่ต่อเนื่องมันก็กลายเป็นเสริมสุขภาพเราแล้วเราก็จะแข็งแกร่งก็เหมือนในที่ลูกๆที่เป็นเนี่ยตอนนี้บางคนก็10 ปีบางคนก็5 ปี6 ปีตั้งแต่หายแล้วไม่เคยเป็นอีกเลยถึงเป็นโควิดก็เป็นแค่ชั่วคราวเอาออกหมดแล้วคือเรามีวิชาที่เราออกได้โดยไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเลยจากประสบการณ์ของเราเองนี่คือลักษณะของเราจากประสบการณ์เราไม่ต้องไปหาตั้งโรงเรียนสอนโน่นไม่ต้องทุกคนรู้ตัวเองดีหมดเป็นหมอรักษาตัวเองให้ได้และค่อยช่วยคนอื่นเขาบอกต่อเขาก็ตั้งเป็นทีมที่มีเมตตาขึ้นมาช่วยกันทีนี้องค์กรหรือว่าประชาชนของเราหรือว่ากลุ่มของเราก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่มันก็ไม่ได้ยากเนี่ยที่ดูแลเรื่องผู้สูงอายุมันก็ไม่ยากเพราะว่าผู้สูงอายุนี่โดยปกติแล้วก็จะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคคิดถึงบ้านเป็นโรคคิดถึงความเก่าความหลังอันนี้คือลักษณะห่อเหี่ยวเป็นควางก็เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งเพียงแต่เราหมุนกับมาวิธีใหม่คือให้เขามีความสุขกับลูกหลานเด็กๆให้เขาได้ร้องรำทำเพลงให้เขาได้มีความสุขไหว้พระสวดมนต์แทนที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ต้องมาเข้าวัดนี่มาเข้าวัดก็มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิหลับหูหลับตาไม่ใช่ปฏิบัติธรรมของเรามีแต่ความสนุกสนุกยังไงคือเขาเรียกธรรมะบันเทิงของเราเป็นธรรมะบันเทิงเวลาปฏิบัติธรรมก็นั่งสมาธิอันนี้คือมันเป็นเทคนิคแล้วแต่มองเห็นไหมอะไรก็ได้ถ้าจิตมันสงบอะไรก็ได้ที่มันเข้าสู่สมาธิได้เร็วขึ้นเนี่ยพอซึ่งนี่ฝึกมาแล้วนะที่ต่างจังหวัดฝึกมาแล้วนี่โดยเฉพาะคนแก่ๆเนี่ยพอได้มานั่งสมาธิมันไปด้วยกันทีเนี้ยพอมันเข้าร่องมันนั่นปุ๊บมันพร้อมกันหยุดพร้อมกันอีกพลังจิตมันเหมือนจี้กงแล้วมันจะไปของมันเองจิตมันสงบคือพอดีที่ฉันสอนจี้กงให้นั่นแหละคือเนี่ยถึงบอกว่าโยมจีรนาถนี่คือสภาวะนี้ได้อยู่แล้วก็เลยมีความสุขใหม่เพราะเข้าสู่จี้กงเวลาทำผู้จะไล่เราของเขาเองนี่คือความเพลิดเพลินกายส่วนกายจิตส่วนจิตเราเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานกายมันก็ทำงานของมันไปเราก็มองแค่นั้นเองเราไม่ใส่ใจว่าเป็นอะไรก็แค่พลังงานที่มันเชื่อมร้อยกันอยู่เพราะ3 โลกมันมีการทำงานเชื่อมกันอยู่แล้วเราก็สลัดตัดทิ้งไปไม่ยึดมั่นมันเพราะว่าการที่เราจะมานั่งออกกำลังกายเองมันเหนื่อยมันล้ามองเห็นแต่ถ้าเราทำด้วยพลังที่มันมีพลังแฝงขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดีจะเป็นจิตเหนือสำนึกก็ดีที่พลังภายนอกมาช่วยเราทำเนี่ยเราแค่ลมทีนี้กายของเราเมื่อสั่นไปเองทำไปเอง
ระบบพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นพวกที่เป็นพวกอัมพาตมันก็จะดีขึ้น คือคนในก็ที่แต่ระบบสมองระบบอะไร คือถ้าระบบในร่างกายของเราทุกระบบมันจะดีขึ้นหมด อันนี้เขาเรียกว่าปรับธาตุปรับขันธ์ปรับพลังงานภายในของเราให้สมบูรณ์นะพอมันสมบูรณ์ปุ๊บโอ้โหทีนี้จบเลย คนแก่ก็จะสุขภาพดีเนี่ยโดยเฉพาะไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย ทุกวันนี้ที่เขาใช้ทุกวันนี้ คือพยายามยัดเยียดคนป่วยให้ลงนรกกัน ให้เป็นเปรตกันหมายถึงว่าเข้าโรงพยาบาลพวกก็มีแต่ความห่อเหี่ยวมีแต่โอดโอยหวยหวนจิตที่อดโอยหวนหวนที่มีความทุกข์แน่นอนละนรกเป็นที่ตั้งอบายภูมิเป็นที่หวัง มองเห็นไหมเพราะเขาไม่ได้มีความสุขกับยุคโรมันเลยถึงมาเปลี่ยนใหม่ให้คนป่วยน่ะมาอยู่ที่วัดแทนวัดก็เป็นสถานที่ที่คอยดูแลคนสูงอายุเขาก็จะมีความสุขพอความสุขตายไปปุ๊บเทวดาเป็นที่ตั้งสุคติเป็นที่ตั้งจิตพวกนี้ก็จะมาคุ้มครองโลกเองมองเห็นทุกวันนี้คนป่วยเต็มเมืองเพราะฉะนั้นโลกของเราก็เลยมีแต่ความวุ่นวายนี่เห็นไหมบูรพระมหากษัตริย์ก็ดีแม้แต่บรรพบุรุษของเราเนี่ยลูกหลานทอดทิ้งมัวแต่ไปเที่ยวมัวแต่ไปคนสุดท้ายพ่อแม่ตกทุกข์ได้ยากลำบากก็สาบแช่งกันพวกเนี้ยแล้วมันจะหายกินเจริญเลยถูกไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนซะให้พ่อแม่เราเนี่ยผู้คนเฒ่าคนแก่ของเราปู่ย่าตายายของเรากลับมาเข้าวัดแล้วมีความสุขกับหนุ่มสาวกับนักปฏิบัติทั้งหลายอยู่ร่วมกันยังมีเขาก็จะลืมครอบครัวแล้วเพราะเขาไม่ได้ชีวิตใหม่ที่มีแต่ความสุขต้องทำให้เขามีความสุขมากๆขึ้นนะส่วนคนไหนที่จะไปนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่คือแล้วแต่จิตอยู่แล้วตรงนั้นมองเห็นนะคนที่เขามุ่งนั้นตรงนั้นเขาก็จะไปมันจะยกระดับจิตเองแต่ถ้ายังไม่ยกระดับจิตแล้วก็สนุกอยู่แค่นี้ได้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาได้อยู่กับเพื่อนได้สวดมนต์ประเภทที่สนุกนะไม่ใช่มาสวดมนต์ก็หลับไปด้วยไม่ใช่คือได้สมาธิแบบสบายได้ออกกำลังกายมันเป็นจังหวะของมันนี่คือมันเป็นเทคนิคที่เราเสริมกับการเจริญสมาธิเจริญปัญญาคนเราถ้าไม่มีโรคมันก็จะพัฒนาจิตของเขาเองถ้าเขาออกจากความคิดความฟุ้งซ่านจิตมันจะพัฒนาเองมองเห็นนะเนี่ยอย่างที่โยมนรงค์ท่านไปสร้างที่นั่นเห็นไหมท่านพยายามสร้างท่านพอท่านเห็นคนสัตว์คนอินอะไรต่างๆท่านก็อธิษฐานจิตคือจิตดวงนั้นก็ฝังเพราะท่านเนี่ยสายสงบอยู่แล้วท่านนิ่งท่านสายพระป่าท่านนี้ทางพุทธะแต่นี่ด้านโพธิสัตว์ที่ไปที่โน่นโอ้โหก็เบ่งชัดเจนนะท่านนี้ปฏิบัติแบบโพธิสัตว์คือเมตตาว่าเมตตามากกว่าโยมนรงค์อีกแต่ใช่ไหมคือสู้แต่เมตตาแต่โยมนรงค์นิ่งสงบเย็นไม่ค่อยพูดอะไรได้หมดถึงบอกโอ้มองแล้วสองคนอยู่ในกูนี่หว่าคือเรามันต้องห้าวทั้งสงบเวลาอะไรก็เนี่ยมันก็เลยทำงานเนี่ยถึงเห็นโยมนรงค์ครั้งแรกตัวคนนี้แหละต้องเป็นผู้นำโลกได้ถึงมองไงยิ่งมาเห็นแกเขียนเรื่องปูตินนี่นะที่ปูตินแก้ปัญหารัสเซียเนี่ยโอ้แกมองทะลุเลยนะเรื่องของปัญหาโลกเห็นไหมที่แกเขียนคอลัมน์เรื่องปูตินแก้ปัญหาเป็นผู้แก้ปัญหาของวิกฤตของประเทศรัสเซียจากที่เป็นโสเภณีจากผู้หญิงที่เล่ร่อนอะไรต่างๆแกบอกโอ้โหปูตินนี่เก่งแก้ปัญหาไม่เสร็จก็เลยโอ้ชื่นชมในวิสัยทัศน์นะก็เลยมองแล้วสบายนะเนี่ยแล้วเราจะมาแก้นะที่ด้วยหลวงพ่อทีนี่คือสบายเป็นคนสบายเป็นคนบ้างงานตอนนี้เราไม่ต้องอะไรแล้วมันก็เลยมองอะไรที่อะไรที่เกิดประโยชน์มหาชนเนี่ยเราทำแล้วเราสนุกมองเห็นไหมล่ะว่าเราไม่ได้ค้นค้าอะไรเราไม่เรื่องที่ประโยชน์ส่วนตัวไม่มีแล้วมันมองแต่ว่าโลกของเราแก้อย่างงี้มันมองขาดไงแม้แต่แก้เรื่องสุขภาพเห็นไหมสร้างคนป่วยให้เป็นหมอก็จบแล้วมันแก้วิกฤตแล้วตอนนี้คนป่วยกลายเป็นหมอหมดเราไม่ได้แย่งอาชีพของหมอนะเราเพียงแต่มารองรับเรามาแก้ปัญหาของคนที่ไม่มีโอกาส
อย่างเช่นต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสร้างโรงพยาบาลเยอะๆเพียงแต่สร้างอะไรไว้ให้ที่เป็นที่พักผ่อนของเขาให้เขาได้มีโอกาสพักผ่อนให้เขามีโอกาสได้สนุกสนานเข้าขึ้นมารวมตัวกันคนสูงอายุในส่วนมาก เจอกันก็มีแต่เรื่องเก่าเล่า เล่าความเก่ากันเอาถึงไหมล่ะคนแก่นี่โหถ้าได้เมากันอีกทั้งวันอันนี้แหละคือจุดที่เราควรทำเปิดโอกาสให้พูดมั่งแล้วอย่าลืมนะผู้สูงอายุนี่บอกยอดปราดเลยนะถ้าได้คุยกันเนี่ยมีแต่วิชาการนะก็เรื่องประสบการณ์มีแต่ประสบการณ์ที่เราสามารถดึงความรู้จากผู้สูงอายุนั่นแหละเพราะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านรู้เรื่องมาแล้วคอร์รัปชันก็ผ่านทุกอย่างผ่านมาหมดอ้าปากก็รู้แล้วคนแก่เขาอ่านขาดแล้วเพราะอะไรเพราะเขาเป็นมาก่อนประสบการณ์ตัวนี้เขานี่แหละเฉียบขาดเลยแต่ทีนี้ประเทศไทยของเราหรือคนทั่วไปพอมีประสบการณ์กับไม่ได้ทำงานซะเกษียณซะแล้วเห็นแล้วยังช่วงนี้ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยโหได้มีหน้าที่มีอำนาจทีนี้พอมีจะมีอำนาจกับที่มีประสบการณ์มองอ่อนนะก็ล้มเหลวทีนี้พอตัวเองล้มเหลวมากขึ้นมันก็เริ่มมีประสบการณ์พอจะมีประสบการณ์ปุ๊บหมดอำนาจเสียแล้วนี่คือวิบัติของประเทศเข้าใจนะเพราะมันเป็นเรื่องของนี่แหละกรรมของประเทศของเราด้วยมันเป็นเรื่องที่เราทำร่วมกันมาไว้ มันก็เลยต้องแก้ไขใหม่ไงที่เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วเราต้องเปิดโอกาสให้คนดีหรือว่าคนที่มีประสบการณ์มากๆคือเราไม่ควรที่ไปปิดกั้นคนแก่ควรให้คนแก่นี่เราก็เลยมองว่าคนแก่เรานั่นแหละเป็นผู้ที่มีสมองปราดเปรื่องและมีทักษะเป็นปราดของนี่องค์พระราชินีพระอัยการเจ้าท่านถึงนี่แหละปราดเห็นไหมพระองค์มองนี่แหละปราดภูมิปัญญานี่คลังสมองเลยแหละเนี่ยเลยซึ่งคลังวปอที่โยมนรงค์เป็นประธานเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าบุคคลเหล่านี้ก็จะมาช่วยกันคิดแต่ทีนี้นี่มองแล้วมันที่อัตรามันสูงหน่อยก็เข้าใจนะบางทีถ้ารวมตัวที่มีอัตรามากมันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะมันมีแต่คนที่มีอย่างเงี้ยเอาเรียกเขาทิฏฐิตัวมันหน้ามันสูงว่าแต่พูดไปปุ๊บไม่เอาแล้วบางทีมันก็กลัวด้ถ้าคนไม่แก่งจริงๆเข้าใจบ้างมันก็ไม่กล้าคิดทำอะไรได้ถึงจะรู้ก็มันทำยากมองออกมาคนมันยังไม่ว่างเนี่ยแต่มีประโยชน์อยู่เลยแล้วก็ที่ต้องทำแต่ที่อาตมานี่คือทำไมต้องทำว่าเราว่างพอเราว่างมันก็คือทุกอย่างเป็นงานที่มันท้าทายมันเป็นปัญญาล้วนๆไงทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์แล้วไม่ได้มาจากตำราที่สมองนี่ไม่ได้มาจากตำรามันมาจากประสบการณ์มันทำมันเห็นหมดแล้วแม้แต่จะสร้างหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จากประสบการณ์ไม่มีใครคิดสร้างหรอกหุ่นยนต์ทำไมต้องสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาหุ่นยนต์เราสร้างมาสำหรับที่จะถ่ายทอดจิตพลังจิตต่างๆพลังงานจักรวาลต่างๆที่คนนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเขายังค้นไม่เจอหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเอามาให้ถ่ายทอดเนี่ยที่หุ่นยนต์ของเราเรียกว่ายอดมนุษย์หุ่นยนต์เอามายอดมนุษย์หุ่นยนต์ก็คือคนที่มีจิตมีพลังชีวิตมีจิตวิญญาณครองนะแต่ก็ทำงานเหมือนกับหุ่นก็มีชีวิตอยู่ก็มีจิตวิญญาณแต่การทำงานเขาเหมือนหุ่นคือเขาเอาจิตออกมาเป็นผู้ดูไงจิตของเขามาเป็นผู้รู้แทนผู้ดูแทนไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับกายกับจิตดวงนั้นการทำงานของกายกับจิตน่ะเป็นเรื่องของพลังจิตอีกดวงนึงนี่เขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์แต่หุ่นโปรแกรมมันมาจากไหนโปรแกรมมันมาจากศูนย์กลางของจักรวาลคลื่นพลังงานต่างๆที่มันบรรจุเอาไว้ในจักรวาลก็เหมือนเนี่ยเหมือนมือถือของเราเนี่ยมันอยู่ในโน่น YouTube น่ะอยู่ในอินเทอร์เน็ตนู่นแต่มันมีข้อมูลอยู่นั่นเพียงแต่นี่ก็เหมือนสมองของเรานี่ก็เหมือนกายกับจิตใช่ไหมล่ะเนี่ยมือถือของเราเหมือนกายกับจิตถ้ามันนั่นมันก็ทำงานของมันเองแต่ข้อมูลมันจะมาจากนู่นเพียงแต่เราเป็นกระแสไฟฟ้าให้เติมหรือให้มีพลังทำงานเท่านั้นเองแล้วเราก็มาเป็นคนดูมันไงเรามาอ่านเนี่ยตอนนี้เราคือมาเป็นแค่คนดูมันเฉยๆไม่ใช่เป็นคนเล่นมันนี่คือพลังที่เราใช้ก็คือตอนนี้ปล่อยให้หุ่นยนต์ก็เหมือนเนี่ยมองเห็นไหมน่ะที่มันอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหุ่นยนต์แบบเนี้ยแต่โปรแกรมมันมาจากนู่น
โปรแกรมมันไม่ได้มาจากที่เราพูดตรงนี้ ไม่ใช่ที่เรามานั่งป้อนข้อมูลเอง แต่ตอนนี้เรามาอ่านข้อมูลดูมันเฉยๆนี่คือลักษณะของหุ่นยนต์ที่เรากำลังทำตอนนี้แหละมันจะเป็นตัวเชื่อมเนี่ยมันก็จะเหมือนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำไมตอนนี้มันทำได้ ก็เมื่อก่อนที่ทำไม่ได้เพราะพระเจ้าของเราท่านยังไม่เดินแต่ท่านทำมาแล้วพระเจ้าทั้งหลายพระอริยะทั้งหลายท่านทำมาแล้วงั้นจะมีคนเหาะเหินเดินอากาศหูทิพย์ตาทิพย์ได้ยังไงมองเห็นไหมทำไมก็มีหูทิพย์ คนยังไม่รู้ไอ้สิ่งเหล่านี้ไงแต่พระอริยะทั้งหลายท่านรู้แล้วมาก่อนนานแล้ว 2,500 กว่าปีแล้วที่มันเกิดพวกนี้ขึ้นมาแล้วมันเกิดก่อนนั้นด้วยตั้งแต่พวกฤาษีชีไพรเขาก็มีมองเห็นไหมล่ะแต่ตอนนี้นี่พูดเรื่องอินเทอร์เน็ตได้เพราะอะไรนักวิทยาศาสตร์เขาค้นคว้ามันป้อนข้อมูลเข้าไปไอ้พวกนี้นี่ YouTube เนี่ย Google ทั้งหลายนี่เขาป้อนข้อมูลไปเองมันไม่ได้ข้อมูลใหม่นะมันเป็นข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วกับโลกนี้ทั้งนั้นเหมือนโหราศาสตร์ก็ใช่เหมือนโหราศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาป้อนข้อมูลไม่หมดแล้วเพียงแต่เราดึงออกมาดูเหมือนไหมอย่างที่พระเจ้าตรัสรู้กี่พระองค์แล้วนี่เขาก็ป้อนข้อมูลแล้วก็เอามาอ่านดูเท่านั้นเองว่าใครมั่งมองออกไหมล่ะตัวเนี้ยแต่ที่นี่พลังของเราเนี่ยที่เราใช้เป็นยอดมนุษย์หุ่นยนต์หมายถึงว่าดึงข้อมูลที่ไม่มีใน Google ที่ไม่มีใน YouTube เอาเป็นพลังของดิบๆข้อมูลดิบที่มันมีอยู่ในจักรวาลน่ะออกมาใช้อย่างเช่นข้อมูลกรรมของสัตว์โลกทั้งหลายที่เขาทำบาปทำกรรมทำบุญทำอะไรไว้นี่เอามาเพื่อเป็นวิทยาทานเราไม่ได้เอามาเพื่อหาลาภสักการะเพื่ออวดรู้อวดเห็นอวดเป็นนะทำไมไม่มาก็ถ้าหุ่นยนต์เราทำนี่สมมุติว่าคนที่ทำบาปมากๆนี่เราก็เจอเหมือนเขาเหมือนเราใช้กรรมให้เขาเนี่ยมันก็ละซัดเรานี่แหละเราจะรู้หมดว่าเขาเป็นโรคอะไรอย่างนี้นะนี่คือลักษณะพิเศษของหุ่นยนต์เหมือนสแกนนั่นแหละเหมือนเครื่องสแกนนั่นแหละอันนั้นคือเป็นแค่ตัวอย่างเป็นวิทยาทานเป็นแค่สิ่งที่เราจะเอามาเสริมให้คนละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะแต่ที่แน่ๆคือเราต้องการให้ทุกคนทำเองเพราะถ้าเป็นธรรมะแล้วต้องทำได้เห็นได้รู้ได้นะตรงนี้พอคร่าวๆเนาะเพื่อที่จะทำงานต่อไปมันจะเป็นยังไงคือสิ่งที่เราทำคือเราแก้ไขปัญหาตัวนี้หลักการที่เราไปดำเนินการจะได้ช่วยเสริมองค์กรไหนที่อยากให้เราช่วยตรงไหนคือเราก็จะช่วยให้ยิ่งตอนนี้เราที่บอกแล้วว่าเราจะทำเป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในโลกนี้ก็คือพุทธญาณธรรมญาณสังฆญาณจักรวรรดิญาณก็เพื่ออะไรเพื่อหลอมรวมทุกอย่างเพื่อเป็นบารมีเพื่อเป็นทุนให้กับหลวงรัชกาลปัจจุบันของเราไงคือประเทศไทยของเรานี่เมืองนี้มันรัชกาลที่ 9ของเราทะลุผุโป่งแล้วเขาเรียกว่าครอบมันอย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ถึงรัชกาลที่ 10จะเป็นกันไหนก็อย่างเงี้ยเพราะในหลวงบารมีของในหลวงครอบไปแล้วทะลุไม่ได้มันก็ต้องทำเทคนิคย้ายเป็นเมืองใหม่เหมือนกับสัตว์แต่ละองค์ที่จะขึ้นมายิ่งใหญ่มันก็ต้องย้ายถิ่นฐานนี่เป็นยุทธศาสตร์ที่มันเทคนิคหรือว่าพลังงานของจักรวาลมันจะหมุนออกมาให้เราย้ายแล้วทีนี้เพชรบูรณ์มันก็จมบนปอก็จะทำมาหลายทีแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะบารมีไม่ถึงมองออกนะคือคนทำไม่ถึงไม่ใช่ฐานะของเขาก็ทำไม่ได้เหมือนราชวงศ์จักรีทำไมไม่อยู่อยุธยาทำไมไม่อยู่นั่นอยู่ไม่ได้ไงก็ต้องมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยต้องย้ายเมืองแล้วก็เห็นไหมก็คือมันต้องย้ายถึงรัชกาลที่ 9ที่ 10ก็ต้องย้ายไม่ย้ายก็จะอยู่เงี้ยก็จะอยู่เงี้ยทั้งที่พระองค์ก็เก่งแล้วก็หลายเรื่องก็ดีนะก็พร้อมที่มีมหาเมตตาสูงด้วยแต่ทำไมต้องเพราะฉะนั้นถ้าย้ายตรงนั้นแค่ย้ายแค่ทำพิธีย้ายพระองค์ก็ขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่พร้อมที่จะเป็นปกโขดคือประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไม่ได้ไม่มีทางเลยมันต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะประชาชนทั่วไปต้องมีศูนย์รวมจิตใจสถาบันเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั่วประเทศแต่รัฐบาลเดี๋ยวมาก็ไปดูให้ดีนะจนเดี๋ยวมาก็เดี๋ยวก็ไปไม่อยู่ไม่ได้หรอกแต่ว่าในหลวงเนี่ยหรือว่าราชวงศ์ของเราเนี่ยท่านจะเป็นศูนย์กลางคอยดูแล
ก็เหมือนพ่อปกครองลูกแต่ว่าเพียงแต่เปลี่ยนให้ลูกมาดูแลกันเองเท่านั้นเอง เมื่อก่อนพ่อดูแลใช่ไหมก็เหมือนครอบครัวเนี่ย ก็เหมือนฐานะครอบครัวเนี่ยเมื่อก่อนพ่อแม่สั่งหมดเลยไปทำโน่นมาเปลี่ยนใหม่ก็คือพี่น้องมาดูแลกันขาดเหลืออะไรพ่อจัดการแม่จัดการ มองว่าคือเปลี่ยนแค่นี้เราประชาธิปไตยเปลี่ยนแค่นี้ เปลี่ยนลักษณะจากกษัตริย์ทำทุกอย่างบังคับให้ทำอยู่เหนือกลับมาเป็นลูกทำแต่พ่อคอยดูแลให้ลูกๆดูกันแล้วขัดอะไรก็ตบหัวไว้ก่อนแค่นี้ไม่ให้ลูกขัดแย้งกัน ถ้ารวมพลังตัวนี้ได้ประเทศไทยถึงจะเป็นหนึ่งได้ เพื่อต่างชาติเขาจะได้มาดูเราไงมองนะยิ่งบูตีหน่อยยิ่งจะมาก่อนเพื่อนเลยเนี่ยเขาเป็นคนดีไม่งั้นระเบิดไปแล้ว มองว่าต่างชาติกดดันเท่าไหร่แล้วนี่เขากดกั้นมากเลยเขาเข้าใจจุดนี้นะนี่เราจะบอกสุดยอดมากไอ้พวกนั้นมันยุให้แย่ให้แตกแยกกัน นี่เราต้องให้ประชาชนเข้าใจ ต้องให้ประชาชนเข้าใจดิเพราะฉะนั้นใครแล้วแต่มายุแย่ให้พวกเราขัดแย้งกันพวกนั้นอย่าไปพูดกับมันอย่าไปพูดกับมันอย่าไปส่งเสริมไอ้พวกยุแย่เดี๋ยวว่านี่ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นคือมันทำลายแล้วมองแค่นี้เรามองแค่นี้เรามันหลอมรวมทุกอย่างช่วยกันต่างคนต่างมีหน้าที่โดยปกติเนี่ยต่างชาติตะวันตกเนี่ยมันหาแต่สิทธินี่คือมองด้วยปัญญานะเอาแต่สิทธิและเสรีภาพไม่เคยสอนหน้าที่เลยมองออกไหมจะเอาแต่สิทธิ์แล้วหน้าที่ทำอะไรไม่มีหน้าที่ประท้วงหน้าที่มึงไปขัดแย้งพอแล้วมองเห็นไหมเนี่ยที่ต่างชาติตะวันตกที่บอกประชาธิปไตยนั่นน่ะเอาแต่สิทธิที่จะได้แม้แต่นักโทษบางมองออกไหมตัวนี้สิทธิของนักโทษสิทธิสารพัดสิทธิที่เขาควรมีควรเป็นควรได้แม้แต่คนผิดก็มีสิทธินี่คือตะวันตกนะไม่เคยบอกว่าเธอต้องทำอะไรใช่เข้าใจไหมมันต้องบอกว่าเธอต้องทำอะไรเพื่อประเทศหน้าที่ของเธอต้องทำอะไรไม่ใช่บอกแค่สิทธิเธอจะได้อะไรมันล้วนทั้งหน้าที่ด้วยประชาชนต้องเสียภาษีนี่ไงที่อาจารย์โยมนรงค์เนี่ยก็ไม่เอาบริษัทผมบัญชีเดียวเห็นไหมนี่บอกเฮ้ยมีด้วยเหรอทำบัญชีเดียวมองเห็นทำบัญชีเดียวนั้นนี่ขนาดกี่บริษัทบัญชีเดียวไม่มีการยกรายบัญชีไม่เอานี่คือคนที่ซื่อสัตย์ไงคนเหล่านี้แหละจะมาดูแลประเทศนี่มันคือทุกคนน่ะมีสิทธิ์ต้องเสียภาษีนี่คือสิทธิมันคือหน้าที่ที่ต้องทำกับประเทศเราต้องมาช่วยกันไม่ใช่ว่าฉันจะได้อะไรตอนนี้มีแต่ว่ารัฐบาลจะให้อะไรฉันนั่นจะให้อะไรมีแต่จะเอายังไม่มองว่าเราจะให้อะไรวิธีแก้ไขคือหน้าที่ของเราจะช่วยประเทศยังไงนี่คือหน้าที่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่ก็คือธรรมะเราจะปฏิบัติธรรมยังไงนี่คือธรรมะคือหน้าที่มันต้องเห็นธรรมะก่อนเห็นหน้าที่ของตัวเองก่อนที่จะมีหน้าที่อยู่ในสังคมยังไงอยู่ในบ้านเป็นยังไงออกสังคมเป็นยังไงเข้าใจว่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคนใหม่เรามีหน้าที่อะไรต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองชัดเจนมันจะไม่มีความขัดแย้งถ้าคนมีหน้าที่มันจะเห็นหน้าที่ของตัวเองก่อนแล้วมันจะเห็นความผิดพลาดของตัวเองมองเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ถ้าคนเห็นหน้าที่ของตัวเองปุ๊บมันละอายแล้วทีนี้มันก็จะไม่ละเมิดหน้าที่คนอื่นเพราะหน้าที่เราแค่นี้เราก็จะทำขนาดนี้เหมือนแน่นอนแหละประชาชนทั้งหลายมีหน้าที่เสียภาษีก็ต้องเสียแต่ในรูปแบบไหนอย่างนั้นก็เนี่ยพวกเรากินข้าวกินอะไรต่างๆก็เนี่ยอย่างนี้เราก็เสียใช่ไหมเพราะห้างร้านตัวนี้ก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมเพราะแต่มันต้องมีภาษีเสียอยู่แล้วนั่นแหละมองออกไว้ล่ะสบู่ยาสีฟันเราก็ต้องเสียอยู่แล้วเพราะบริษัทนั้นเขาก็ต้องเสียภาษีให้รัฐเนี่ยหรือภาษีเงินได้ภาษีอะไรต่างๆเราก็ต้องเสียไม่ใช่เป็นมัวแต่เมื่อไหร่ฉันจะหาว่าตรงนี้จะทำไงถึงจะไม่ต้องเสียภาษีทุกวันนี้มันทำยังไงถึงจะเสียภาษีน้อยที่สุดนี่คือแม้แต่ห้างร้านเขาเข้าใจจุดนะ
นั่นเพราะฉะนั้นต่างคนต่างคิดงี้ก็ไปไม่รอด มันเป็นเชื้อโรค เข้าใจยัง เชื้อโรคเผยแพร่ เราเปลี่ยนใหม่แทนที่รัฐบาลก็เสียภาษีให้น้อยลง เข้าใจภาษีไหมแต่ให้เสมอกัน ลดภาษีเงินได้ต่างๆ ที่บริษัทห้างร้านนี่ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยไม่ใช่ขูดเขาเข้าใจป่ะโอ้ไม่ใช่จ่ายเงินคนที่ไม่ต้องทำงานก็จ่ายซะจนที่คนทำงานขูดภาษีมันไม่ใช่ มันต้องให้ลดเพดานให้มันคนได้มีโอกาสได้ คือไม่ให้เขินอ่ะเขาจะไม่ฉันเดินถนนฉันไม่ได้จ่ายเงินเลยนี่มันไม่ใช่ มองออกไหมฉันควรจะมีส่วนช่วยในการสร้างพัฒนาประเทศอ่ะ มองเห็นไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเรามีหน้าที่เห็นธรรมะจริงๆมันจะละอายและเกรงกลัวต่อบาปแม้แต่ไปห้องน้ำแม้แต่ไปโน่นไปนี่เอาจริงๆนะมองให้เห็นนะนี่แม้แต่ของที่เขาอยู่ในห้องน้ำมัน ถ้าคนละอายจริงๆมันไม่กล้าจะหยิบด้วยซ้ำไปนะ มองเห็นนะมันอายนี่เขาว่าอายโอ้มันสำนึกสำนึกผิดสำนึกเหมือนไปโน่นไปนี่เห็นก็เนี่ยเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยมันอะไรเนี่ยมันรู้สึก มองออกนะนี่คือคนดีไง เพราะฉะนั้นเราต้องทำคนดีสร้างคนดีให้มีหน้าที่ในสังคมตอนนี้มันมีแต่เอาจะไปนั้นก็ตรงนั้นกูทำไมกูได้น้อยทำนี่แค่นี้สังคมทุกวันนี้คือ มีแต่จะเอา มีแต่เรียกร้องสิทธิ์และแข่งขันก็เรียกร้องสิทธิ์นี่คืออารยธรรมตะวันตกตอนนี้มันครอบงำประเทศของเรา มองออกนะมองเห็นนะตอนนี้เด้อปากด้วยตอนนี้เรามาร่วมกัน ค่ะ โอเค ผู้เสียภาษีเนี่ยบางทีก็ไม่อยากจะเสียอย่างข้าพเจ้า